สวัสดีเป็นไงกันบ้างหลังจากที่บท3 4 5ที่เป็นเรื่องของ Android ล้วนๆเราได้เรียนรู้กันไปแล้วสิ่งสำคัญคือควรทำความเข้าใจกับเนื้อหาแล้วทดลองเขียนโปรแกรมแอปลองทดลองเขียนแอปง่ายๆขึ้นมาก่อนก็ได้จะได้เข้าใจหลักการพัฒนาของ Android ได้ยิ่งขึ้นในบทที่6นี้เป็นเรื่องของที่หลายคนรอคอยก็คือตัวสถาปัตยกรรมของ iOS ของ Apple iPhone iPad iWatch ที่ออกมาแต่รุ่นที่ทำไมมันแสนแพง ข้างในมันพิสดารวิเศษวิโสยังไง เครื่องก็แพงอยู่แล้ว ค่าจ้างพัฒนาแอปก็ยังแพงอีก มันเป็นยังไงของมัน ในบทนี้เรามาเริ่มเรียนรู้ iOS ด้วยกันเลยนะ เราลองมาดูกัน นี่เป็นการเปรียบเทียบสถาปัตยกรรมระหว่าง Android กับ iOS กัน อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าสถาปัตยกรรมของ Android แบ่งเป็น4เลเยอร์ใหญ่ โดยเลเยอร์บนสุดเป็นเลเยอร์ของแอป ทั้งที่เป็น Native App ของ Android เอง และแอปที่เป็นของผู้พัฒนาอื่นรวมทั้งเราด้วยเลเยอร์รองถัดมาเป็น Application Framework ที่เป็น Service Set ต่างๆ ไว้ให้ใช้ทำงานสนับสนุนการจัดการของแอปเลเยอร์รองลงมาก็เป็นชุด Main Library ของ C กับ Java Platform ทำงานร่วมกันมี Android Runtime ทำหน้าที่เป็น Compiler แปลง Java Bytecode ทำงานบน Java Virtual Machine อีกทีหนึ่งและเลเยอร์ล่างสุดก็เป็น Linux Kernel ที่ได้ทำการปรับแต่งหรือ Modify ให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ขนาดเล็กสำหรับ Android ส่วนข้างๆกันเป็นตัวสถาปัตยกรรมของ iOS ก็มี4เลเยอร์เหมือนเช่นกัน โดยตัว iOS นั้นต้องบอกว่าถูกพัฒนาต่อยอดมาจากคอของระบบบริการ OS X ซึ่งเป็น Unix รันอยู่บนเครื่อง Mac ในตัว iOS มี OS Kernel มี BSD Socket สำหรับ Networking และมี Objective-C และ C++ Compiler สำหรับรัน iOS App อยู่ด้วย ใน4เลเยอร์นั้นเลเยอร์บนสุดเป็น Cocoa Touch รองลงมาเป็น Media Layer ลงมาอีกเลเยอร์เป็น Core Service Layer และเลเยอร์ล่างสุดเป็น Core OS Layer ดังที่ได้เปรียบเทียบรูปให้เห็นความแตกต่างของสถาปัตยกรรมของ2 OS ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ iOS ไม่ได้มีความซับซ้อนยึดตึงมากเท่าของ Android โครงสร้างของแต่ละชั้นของ iOS มีความแบนกว่า คือซับซ้อนน้อยกว่า การไล่เรียงระดับชั้นที่อยู่สูงกว่าทำหน้าที่รองรับการทำงานของชั้นล่าง ทุกระดับชั้นเข้าถึงการทำงานในรูปแบบที่คล้ายคลึงกัน ทีนี้เรามาดูในรายละเอียดกันของสถาปัตยกรรมของ iOS เริ่มที่เลเยอร์ชั้นบนสุดคือ Cocoa Touch Layer ซึ่ง Cocoa Touch ของ iOS เนี่ยถูกพัฒนาต่อยอดมาจาก Cocoa ของ OS X ซึ่งเป็น UI Framework เช่นกัน ตัว Cocoa Touch นั้นเป็น Main API ให้แก่แอปเพื่อใช้ในการอินเทอร์เฟซกับ iOS และเป็น UI Driver ให้กับส่วน Controller Widget ต่างๆทำหน้าที่จัดการเข้าถึงส่วน System Function ต่างๆ เช่น Contact กล้อง การ Touch การแชร์ทรัพยากรระหว่างแอป Push Notification เป็นต้น Cocoa Touch นั้นจึงเป็นส่วนแรกที่ควรศึกษาถึงคุณลักษณะหรือฟีเจอร์ต่างๆของมันเพื่อต้องใช้ในการพัฒนาแอปของเราเลเยอร์รองลงมาคือชั้น Media Layer เป็นเลเยอร์ที่มีชุดเทคโนโลยี Library รองรับการทำงานของมีเดียประเภทต่างๆ เช่น Graphic Technology ที่ประกอบด้วย UI Kit Graphic Core Animation OpenGLES ของ 2D 3D TextKit Cortex Image.io เป็นต้น Audio Technology ที่ประกอบด้วย Media Player AB Foundation OpenAL Core Audio Video Technology ประกอบด้วย UI Image Picker Controller Media Player AV Foundation Core Media เป็นต้น AirPlay เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้แอปสามารถสตรีมภาพและเสียงผ่าน Apple TV หรือ Third Party ที่เป็นของ AirPlay ได้เลเยอร์รองถัดมาคือ Core Service Layer เป็นเลเยอร์ของส่วนให้บริการระบบพื้นฐาน เช่น Basic System Service สำหรับแอปต่างๆ ส่วนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบนี้คือ Core Foundation และ Foundation Framework ซึ่งเป็น Key Service Provider ที่สำคัญ คือพัฒนามาจากระบบ Next Step OS ส่วนที่ให้บริการแก่ระบบ
ในเลเยอร์นี้ได้แก่ Networking iCloud mKitchen SQLite GPS Telephony SMS รวมไปถึง Social Network ได้แก่ Facebook Twitter ต่อมาเลเยอร์ล่างสุดคือ Core OS Layer เป็น Low Level Feature พื้นฐานที่สนับสนุนแก่ High Level Feature ตัวบนการทำงานในชั้นนี้อาจจะไม่ได้เรียกใช้โดยตรงจากแอปแต่จะเรียกผ่านเฟรมเวิร์กที่แอปเราใช้งานอยู่บริการในชั้นนี้ก็ได้แก่ Accelerate Framework Core Bluetooth Framework External Accessory Framework Security Framework Kernel System Operation เป็นต้นซึ่งปัจจุบัน iOS รองรับการทำงานที่เป็น 64 บิตอย่างเดียวเรื่องต่อมาที่เราจะกล่าวถึงเป็นเรื่องความรู้พื้นฐานในการพัฒนาแอปนั่นคือการทำแอปบันเดิลและภายในโครงสร้างของมันปกติในการเขียนแอปเมื่อเราพัฒนาแอปเสร็จทั้งใน iOS และ macOS เราต้องทำการแอปบันเดิลก็คือการจัดรวมเอาไฟล์ใน directory ที่เป็นทรัพยากรของแอปนั้นๆมารวมเข้าด้วยกันโดยที่ชุดไฟล์แอปบันเดิลนั้นจะมีนามสกุลเป็น .app หรือ .app อย่างที่เราพบกันในไฟล์ของ iOS และ macOS และพอเราจะอัปโหลดแอปขึ้น App Store ชุดไฟล์ .app.app นั้นก็จะถูกบีบอัดหรือซิปเป็นไฟล์ .ipa ซึ่งคือไฟล์ของ iOS App Store Package เอาไว้ให้ User ดาวน์โหลดไปใช้หรือจัดจำหน่ายต่อไปซึ่งไฟล์ .ipa นี้ก็เทียบเท่ากับ .apk ของ Android นั่นเองภายในโครงสร้างของ iOS App Bundle นั้นส่วนที่สำคัญจะประกอบไปด้วยไฟล์ .app ที่เป็นแอปของเราที่ทำงานได้มีไฟล์ info.plist ที่เก็บ information property list ซึ่งเป็นข้อมูลการ configuration ของแอปที่ไฟล์ถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดย Xcode ซึ่ง Xcode นี้เป็น native tool สำหรับพัฒนา iOS App ในปัจจุบันตัวไฟล์ info.plist นี้ก็คล้ายกับไฟล์ android manifest.html ของ Android App แต่มีข้อมูลน้อยกว่าใน App Bundle นี้ยังมีแอปไอคอนสำหรับหน้าจอ Home Screen มี Storyboard ที่เป็น Layout ของสกรีนมีไฟล์ setting.bundle คือไฟล์ที่จำเป็นสำหรับการตั้งค่าและไฟล์ Asset ทั้งหมดจะอยู่ใน root folder ของแอปทีนี้เรามาเปรียบเทียบ Main Component กันที่สำคัญระหว่างของ Android ที่ได้เรียนรู้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนำมาเปรียบเทียบกับของ iOS ว่ามีอะไรบ้างอันจะเป็นการเกริ่นเนื้อหาของ iOS Component กันก่อนที่ได้ศึกษากันจริงจังในบทต่อๆไปในรูปเป็นตารางการเปรียบเทียบระหว่าง Main Component ของทั้งสองระหว่าง Android กับ iOS โดยใน Main Component ของฝั่ง Android ที่มี Activity ซึ่งเป็นหน้าจอและฟีเจอร์ทาง iOS ก็มีเหมือนกันคือ View Controller ไว้แสดงหน้าคอนเทนต์ของแอป Android ที่มี Intent เป็น Messaging Object ทาง iOS ก็จะมี Signals ที่เป็นตัวกำหนด Flow Interface ของแอปเหมือนกันฝั่ง Android ที่มี Service แบบต่างๆทาง iOS ก็มีการทำงานแบบ Background Mode รวมกับการทำ Specific API Call ฝั่ง Android ที่มี Content Provider คอยจัดการตัว Data Source ทาง iOS ก็มี Core Data ที่ใช้คอยจัดการ Model Layer Object ในแอปเช่นกันและใน Component ที่สำคัญอีกอันหนึ่งของ Android คือ Layout ที่ใช้กำหนดค่าการแสดงผลของ UI ทาง iOS ก็จะมี Storyboard และ Scene ที่ใช้ในการจัดการการแสดงผลเหมือนกันเป็นไงบ้างเนื้อหาในบทนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องสถาปัตยกรรมของ iOS โดยเปรียบเทียบกับของ Android เพื่อเห็นภาพความเหมือนและความแตกต่างของ2 OS และปูพื้นความเข้าใจที่จะศึกษากันต่อไปในบทต่อๆไปเมื่อมีเวลาก็ควรทบทวนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมรวมทั้งลองเขียนแอปไปด้วยจะได้ทำความเข้าใจยิ่งขึ้นและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าส่วนจะว่าด้วยเรื่องอะไรติดตามกันต่อไปที่นี่ได้